ในสมัยพุทธกาลริมแม่น้ำคงคาใกล้บ้านขยาพระผู้มีพระภาคประทับนิ่งบนแท่นศิลาเบื้องหน้าเป็นแดนของยักษ์ผู้เกรียงไกรสองตนคารยักษ์ผู้อย่างรู้ในจิตและสุจิโลมยักษ์ผู้หญิงทนงในฤทธิ์เมื่อทั้งสองถกเถียงกันถึงสัจธรรมแห่งสมณะการปะทะเชิงปัญญาจึงบังเกิดขึ้นอย่างมิอาจเลี่ยงแต่ยักษ์หาใช่เพียงนักถามธรรมดาไม่เขาขู่จะควักหัวใจพระตถาคตหากไร้คำตอบที่ทำให้จิตของเขาสั่นสะเทือนเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นวันนี้แสงธรรมะนำใจเล่าเรื่องจะเล่าให้ฟังค่ะในสูจิโลมสูตรณ หุบเขาอันเงียบสงบใกล้หมู่บ้านเก่าที่ชื่อว่าขยามีถ้ำหินใหญ่ตั้งอยู่กลางป่าในถ้ำนั้นคือที่อยู่ของสูจิโลมยักษ์ผู้มีร่างกายสูงใหญ่ขนยาวรุงรังตามแขนขาและหลังลักษณะดุดันน่าเกรงขามนิสัยขี้หงุดหงิดและหยิ่งยโสใกล้ๆกันนั้นยังมีคระยักษ์เพื่อนยักษ์อีกตนที่มีรูปร่างล่ำสันและเงียบขรึมในวันหนึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จนาประทับอยู่บนแท่นหินเรียบใต้ต้นไม้ใหญ่หน้าเงื้อมผาไม่ไกลจากถ้ำยักษ์เป็นที่สงบพระองค์นั่งขัดสมาธิสงบนิ่งระหว่างนั้นคระยักษ์กับสูจิโลมยักษ์เดินออกจากถ้ำพูดคุยกันขณะเดินผ่านใกล้ที่พระองค์ประทับคระยักษ์เหลือบไปเห็นพระพุทธเจ้าเข้าจึงกระซิบกับเพื่อนว่านั่นไงสมณะคนหนึ่งนั่งสงบอยู่ใต้ต้นไม้สูจิโลมยักษ์ปลายตามองแล้วตอบเสียงห้วนสมณะอะไรกันนั่นมันสมณะเทียมต่างหากข้านี่แหละแยกออกว่าใครของแท้ใครของปลอมคารยักษ์แปลกใจเหตุใดเจ้าจึงว่าเช่นนั้นสูจิโลมยักษ์หัวเราะในลำคอเล็กน้อยก่อนตอบด้วยน้ำเสียงมั่นใจเพราะข้าเห็นมันนักต่อนักสมณะบางคนก็แค่ทำท่าหน้าเลื่อมใสแต่ภายในเปล่ากลวงนั่นแหละเทียมแท้ขณะนั้นดวงอาทิตย์คล้อยลงเล็กน้อยแสงสีทองสาดผ่านช่องไม้ใหญ่พระพุทธเจ้าประทับนิ่งไม่แม้แต่ชายตาแลไปทางสองยักษ์สูจิโลมยักษ์มองพระองค์อีกครั้งคราวนี้ด้วยสายตาคลางแคลงใจหนักขึ้นเขาตัดสินใจจะเข้าไปพิสูจน์ความจริงด้วยตนเองสายลมเย็นยังพัดเอื่อยลูบไล่ยอดหญ้าและใบไม้ในป่าลึกเงาไม้ทอดยาวลงบนพื้นดินเปียกชื้นพระพุทธเจ้าประทับสงบนิ่งบนแท่นหินใต้ต้นไม้ใหญ่รัศมีจากพระวรกายดูอบอุ่นและเปี่ยมเมตตาแต่อำนาจแห่งความสงบนี้กลับทำให้สูจิโลมยักษ์ยิ่งรู้สึกร้อนรุ่มในใจเขาก้าวเดินเข้าไปใกล้แต่พอเข้าใกล้พระองค์เพียงไม่กี่ก้าวสิ่งที่เขาคาดไม่ถึงก็เกิดขึ้นพระพุทธเจ้าทรงเบนพระวรกายหลีกออกไม่ทอดพระเนตรเขาแม้แต่น้อยสูจิโลมยักษ์ชะงักใบหน้าของเขาบึ้งตึงขึ้นทันทีดวงตาลุกวาวด้วยความโกรธเขาถามด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าวสมณะท่านกลัวข้าหรือน้ำเสียงนั้นสะเทือนไปทั่วบรรยากาศคล้ายฟ้าร้องในฤดูฝนเสียงสัตว์ป่าเงียบลงในพริบตาเดียวแต่พระพุทธเจ้ายังประทับสงบนิ่งไม่หวั่นไหวแม้แต่น้อยตอบด้วยเสียงเรียบเย็นแต่หนักแน่นเราไม่กลัวท่านหรอกผู้มีอายุแต่สัมผัสของท่านนั้นลามกไม่สะอาดบริสุทธิ์จิตของท่านเต็มไปด้วยราคะและโทสะสูจิโลมหน้าชาคำพูดนั้นตรงและชัดเจนจนเขาสะดุดหยุดนิ่งอยู่ครู่หนึ่งแต่เขาไม่ยอมถอยใบหน้าบึ้งตึงกลับกลายเป็นยิ้มเหยียดเย้ยหยันเขาข่มขู่ด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบแต่เปี่ยมอำนาจว่าถ้าอย่างนั้นสมณะข้าจะถามคำถามกับท่านถ้าท่านไม่ตอบข้าจะควักหัวใจของท่านออกมาแล้วโยนทิ้งเสียหรือจะฉีกหัวใจของท่านออกเป็นชิ้นๆหรือไม่ข้าจะจับเท้าทั้งสองของท่านแล้วโยนข้ามไปอีกฝั่งของแม่น้ำคงคาคำขู่นั้นหนักหน่วงจนแม้แต่ต้นไม้ใหญ่ยังสะเทือนเบาๆจากเสียงคำรามนั้นแต่พระพุทธเจ้ายังคงนิ่งปราศจากความกลัวโดยสิ้นเชิงพระองค์ตรัสตอบด้วยความเมตตาและปัญญาลึกซึ้งว่าเรามองไม่เห็นเลยว่า
ในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นเทวดามารพรหมหรือแม้แต่ในหมู่มนุษย์และนักบวชจะมีใครสามารถควักหัวใจของเราฉีกทิ้งหรือโยนเราไปแม่น้ำคงคาได้เลยผู้มีอายุถ้าท่านปรารถนาจะถามปัญหาใดก็ถามเถิดบรรยากาศรอบข้างสงบลงทันทีคล้ายจักรวาลทั้งปวงเงี่ยหูฟังแม้แต่สู่จิโลมยักษ์ก็ยอมสงบเพราะจิตของเขาเริ่มสั่นสะเทือนจากความสงบนิ่งของผู้มีธรรมการสนทนาระหว่างยักษ์ผู้ท้าทายกับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าประทับนิ่งบนแท่นหินเปล่งรัศมีแห่งความสงบอันไม่หวั่นไหวแม้เผชิญคำขู่ที่น่ากลัวที่สุดจากยักษ์สู่จิโลมยักษ์ยืนนิ่งเงียบชั่วขณะดวงตาเขาฉายแววสับสนเล็กน้อยแล้วเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ต่างจากก่อนหน้าไม่ใช่เสียงอวดอำนาจแต่เป็นน้ำเสียงของผู้ต้องการคำตอบอย่างแท้จริงเขากล่าวเป็นคาถาถามธรรมราคะและโทสะมีอะไรเป็นเหตุความยินดีความไม่ยินดีคนลุกขนพองเกิดแต่อะไรความคิดทั้งหลายวิตกเกิดจากสิ่งใดแล้วทำไมจึงเหมือนเด็กที่เอาได้ผูกตีนกาแล้วปล่อยให้ลอยไปทันทีที่เขาพูดจบเสียงของเขาคล้ายจะละลายหายไปในความเงียบสงัดของป่าพระพุทธเจ้าก็เปล่งพระสุรเสียงตรัสตอบด้วยพระคาถาราคะและโทสะมีอัตภาพกายและใจนี้เป็นเหตุเกิดความยินดีความไม่ยินดีและอาการขนพองก็เกิดแต่อัตภาพนี้ความคิดทั้งหลายก็เกิดแต่นี่แล้วไหลลงสู่ใจเหมือนเด็กน้อยเอาได้ผูกขากาแล้วปล่อยให้ลอยไปฉะนั้นเสียงตรัสของพระองค์ราวกับน้ำเย็นไหลผ่านใจสว่างกระจ่างจากนั้นพระองค์ตรัสต่อเพื่อขยายความให้ยักษ์เข้าใจยิ่งขึ้นกิเลสทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นราคะโทสะโมหะล้วนเกิดจากความยึดมั่นในตนเองเหมือนเถาย่านไทรที่เติบโตจากต้นไทรพวกกิเลสนั้นแทรกซึมไปทั่วในโลกแห่งกามเหมือนเถาวัลย์รัดต้นไม้ในป่าแต่ผู้ใดเข้าใจเหตุแห่งกิเลสผู้นั้นย่อมสามารถตัดรากของมันได้และข้ามพ้นกระแสน้ำแห่งทุกข์โอคะไปสู่ฝั่งแห่งความสงบคือนิพพานเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสจบป่าอันมืดมัวในใจของซูจิโลมายักษ์เริ่มเผยแสงสว่างเขานิ่งฟังไม่มีคำพูดใดเพราะสิ่งที่รับไม่ใช่เพียงคำตอบแต่คือธรรมะที่แทงตรงถึงหัวใจเขาไม่ได้ยกคำถามมาเพื่อเอาชนะอีกต่อไปแต่ฟังด้วยจิตที่เริ่มเปิดรับอย่างจริงใจหลังจากพระพุทธเจ้าทรงตรัสตอบปัญหาด้วยพระคาถาเสียงในป่ากลับมาสงบอีกครั้งซูจิโลมายักษ์ยืนนิ่งในดวงตาของเขาไม่มีแววโกรธเกรี้ยวอย่างตอนต้นอีกต่อไปเหลือเพียงสายตาแห่งความคิดลึกซึ้งประหนึ่งว่าธรรมะได้เข้าไปแตะจิตส่วนในสุดของเขาแล้วเขาพูดขึ้นเบาๆคำตอบของท่านข้าเคยคิดว่าโลกนี้มีแต่ความแข็งแรงเท่านั้นที่ชนะแต่วันนี้ข้าเห็นแล้วว่าความสงบเย็นแท้จริงคือพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าใดๆพระพุทธเจ้าไม่ตรัสตอบในทันทีสายพระเนตรทอดอ่อนโยนไปยังยักษ์ผู้เริ่มละทิฐิซูจิโลมายักษ์ยกมือขึ้นพนมแม้มือจะหยากกร้านใหญ่โตแต่ในท่าทางนั้นมีความนอบน้อมจริงแท้ที่เกิดขึ้นจากภายในสมณะไม่สิพระผู้มีพระภาคเจ้าข้ายอมรับแล้วว่าท่านมิใช่สมณะเทียมแต่เป็นสมณะที่แท้จริงผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานไม่มีสิ่งใดข่มท่านได้ไม่แม้แต่พลังอำนาจหรือคำขู่ของยักษ์อย่างข้าที่ห่างออกไปไม่ไกลนักคารยักษ์เพื่อนยักษ์ที่ร่วมทางกันมายืนดูเงียบๆตั้งแต่ต้นเขาไม่พูดไม่เข้าใกล้ไม่แสดงอาการใดเพียงใช้ดวงตาจ้องมองเหตุการณ์ทั้งหมดอย่างนิ่งงันสู่จิโลมะลุกขึ้นช้าๆหันกลับไปมองเพื่อนของตนคะเจ้าฟังหรือไม่คำสอนของพระองค์นั้นลึกซึ้งนักข้าเคยคิดว่าพละกำลังคือที่สุดของอำนาจแต่บัดนี้ข้ารู้แล้วว่าสติและปัญญาแท้ต่างหากที่เป็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่ครายักษ์ยังไม่ตอบในทันทีเขาเพียงเดินเข้ามาใกล้นิ่งเงียบจนกระทั่งสายตาเขาได้สบจับพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าแล้วเขาก็พูดขึ้นช้าๆน้ำเสียงแผ่วเบาแต่จริงใจครายักษ์
ข้าเห็นแล้วสู่จิว่าสายตาท่านเปลี่ยนไปจากเดิมที่เต็มไปด้วยความท้าทายบัดนี้สงบนิ่งยิ่งนักข้าเองแม้ไม่ได้เข้าใกล้ไม่ได้เอ่ยถามใดแต่สิ่งที่พระองค์แสดงก็ทำให้ใจของข้าสั่นสะเทือนเช่นกันพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมต่อคระยักษ์ผู้มีอายุการฟังธรรมโดยไม่อคติย่อมยังประโยชน์ให้เกิดแม้ไม่ได้ถามแต่หากใจเปิดรับก็ย่อมเข้าใจธรรมนั้นไม่จำเป็นต้องจับต้องได้ด้วยตาหรือด้วยหูเพียงอย่างเดียวหากแต่ต้องด้วยใจก็เพียงพอ